วันนี้นะครับผมนายเต้ยธโนไทยเอื้อมอรัตน์นะครับผมจะมาขอแนะนำ V2 ทำไมผมถึงต้องมารีวิวเพราะว่าเป็นของดีก็เลยต้องบอกต่อขโมยของคุณซาร่ามาใช้นะครับพอใช้ไป3 อาทิตย์จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะวันแรกก็เห็นผลแล้วล่ะผมประทับใจในครีมตัวนี้จริงๆนะครับเป็นครีมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีนวัตกรรมไฟโทเซลติกนะครับวิธีใช้นะครับก็แค่แต้มแต้ม5 จุดบริเวณใบหน้าทั้งแก้มคางหน้าผากจมูกเสร็จแล้วแค่นี้นะครับตื่นเช้ามาแล้วก็ไปล้างหน้านะครับหน้าคุณก็จะมีการฟื้นฟูสภาพผิวที่เร็วขึ้นก็เรียกว่าหน้าใสมี2ไซส์30มิลลิลิตรแล้วก็ไซส์15มิลลิลิตรผมเลยอยากจะฝากบอกนะครับว่าตอนนี้เต้ยได้ใช้ครีม V2 แล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาลองใช้ดูนะครับ